สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่การต่างประเทศนะครับสถานการณ์ต่างประเทศที่น่าสนใจสถานการณ์ตอนนี้ในหลายประเทศ กำลังสู่สถานการณ์ที่เรียกว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงนะแล้วก็คนเสียชีวิตจำนวนมากและการบาดเจ็บและล้มตายของผู้เสียชีวิตจำนวนมากกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศไปเริ่มต้นกันที่นาอูรูนะครับออกคำสั่งแพทย์ไร้พรมแดนหยุดการรักษาผู้อพยพบนเกาะนะฮะกำหนดเส้นตายภายใน 24 ชั่วโมงนะครับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่ากลุ่ม NGO นะครับแพทย์ไร้พรมแดนนะครับ MSF นะครับที่มีชื่อเสียงออกแถลงการณ์นะครับวันเสาร์ที่ผ่านมาให้หยุดการทำงานช่วยเหลือผู้อพยพเกาะนาอูรูนะครับภายใน 24 ชั่วโมงหลังจากที่ผ่านมาหน่วยงานที่มีฐานในเบลเยียมได้ให้การรักษาผู้อพยพนะฮะและก็ประชาชนชาวนาอูรูประสบปัญหาจากโรคทางจิตประสาทนะครับนั่นคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในขณะที่ผู้สมัครนะครับขวาจัดจาอีโบโซราโนนะครับคว้าศึกนะฮะได้รับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีของบราซิลในรอบแรกสำนักข่าว AFP รายงานว่าจาอีนะครับนักการเมืองฝ่ายขวาจัดของฉายาทรัมป์แห่งบราซิลนะครับคว้าชัยชนะการเลือกตั้งประธานาธิบดีแดนแซมบ้ารอบแรกโดยเจ้าตัวโทษระบบการลงคะแนนที่มีปัญหาทำให้ชนะไม่เด็ดขาดและต้องไปดวลกับคู่แข่งฝ่ายซ้ายในศึกเลือกตั้งรอบ2ซึ่งจะมีขึ้นในราวๆอีก3สัปดาห์ข้างหน้านะฮะเห็นไหมฮะบราซิลก็ยังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเห็นชัดนะในขณะที่ไมค์ปอมเปโอนะครับระบุคิมพร้อมให้ตรวจสอบนานาชาติเข้าชมสถานที่ทดสอบนิวเคลียร์สำนักข่าว AFP รายงานว่าผู้ตรวจการนานาชาติจะได้รับอนุญาตเข้าไปยังสถานที่ตรวจสอบนิวเคลียร์ที่ถูกรื้อถอนแล้วของเกาหลีเหนือนะครับไมค์ปอมเปโอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศซึ่งเป็นอดีตผู้อำนวยการ CIA เดิมนะครับก็บอกหลังจากการประชุมกับคิมจองอึนซึ่งเขากล่าวว่ามีความคืบหน้าอย่างมีนัยสำคัญสู่การปลดนิวเคลียร์แต่จนถึงขณะนี้ นะครับสหรัฐอเมริกาก็ยังคงไม่ดำเนินการในการปลดล็อกเกาหลีเหนือแต่อย่างใดยังคงกดดันเกาหลีเหนืออย่างต่อเนื่องถึงแม้จะมีการปลดอาวุธนิวเคลียร์ไปแล้วก่อนหน้านี้พาสื่อมวลชนเข้าไปคราวนี้จะขอพาคนนั้นคนนี้เข้าไปนะครับในขณะที่ประธานสากลยื่นใบลาออกหลังจากจีนคุมตัวสอบนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าประธานตำรวจสากลจีนชาวจีนลาออกในขณะที่ปักกิ่งประกาศนะครับว่าเขากำลังถูกสอบสวนฐานละเมิดกฎหมายภายในประเทศขณะที่ภรรยาของเขาแสดงความเป็นห่วงชีวิตของเขาภายหลังการหายตัวซึ่งก่อนหน้านี้ก็หายตัวไปอย่างลึกลับแล้วก็ปรากฏว่าตำรวจสากลก็เรียกร้องให้จีนทำการชี้แจงจู่ๆเขาก็ลาออกอ้างว่าถูกละเมิดการกระทำความผิดในขณะที่ UN ชี้ทั่วโลกต้องปรับตัวครั้งใหญ่เลี่ยงภัยพิบัติโลกร้อนนะครับเตือนอุณหภูมิเฉลี่ยพุ่งขึ้นลิมิต 1.5 องศาเซลเซียสภายในปี 2030 สำนักข่าว AFP รายงานว่าองค์การสหประชาชาติหรือ UN นะครับชี้ประเทศทั่วโลกต้องมีการปรับกระบวนทัศน์ทั้งในด้านสังคมและก็เศรษฐกิจครั้งใหญ่อย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนเพื่อหลีกเลี่ยงนะครับการเปลี่ยนแปลงของธรรมชาตินะครับพร้อมย้ำว่าเหลือเวลาน้อยเต็มทีที่จะยับยั้งภัยธรรมชาติครั้งนี้ ในขณะที่ 5,000 วันจำนวนคนหายจากเหตุแผ่นดินไหวสึนามิในอินโดนีเซียนะครับเพิ่มจำนวนจากตัวเลขตอนนี้ก็ยังไม่ถึง 2,000 นะฮะจากเดิมก็ 7-800 เพิ่มมาพันกว่าตอนนี้ก็ 2,000 กว่าแล้วก็คาดว่าจะหายถึง 5,000 คนสำนักข่าว AP รายงานว่าจำนวนผู้คนซึ่งเชื่อว่าจะสูญหายจากเหตุแผ่นดินไหวและก็คลื่นสึนามินะครับถล่มในเมืองปาลูเกาะสุราเวสีของอินโดนีเซียถูกปรับพุ่งพรวดกลายเป็น 5,000 คนนะครับทางเจ้าที่แล้วก็ทางการแถลงนะครับนับเป็นการบ่งชี้ว่าอาจมีผู้คนเสียชีวิต
มากกว่าตัวเลขที่ระบุในปัจจุบันอีกหลายเท่าตัวเลยทีเดียวตอนนี้ก็พบแล้ว 2,000 กว่าศพนะจากเหตุสึนามิแล้วก็แผ่นดินไหวในอินโดนีเซียนะใครไปเชื่อว่าปรากฏการณ์ครั้งนี้บานปลายนะฮะเกิดขึ้นอีกคองโกฮะเสียชีวิตอีก50ศพเจ็บมากกว่า100หลังรถนะน้ำมันประสานงานกับรถบัสอย่างจังไฟลุกท่วมนะครับสำนักข่าว AFP รายงานว่าเจ้าหน้าที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกเปิดเผยว่ามีผู้เสียชีวิตไม่ต่ำกว่า50รายและบาดเจ็บกว่า100คนหลังจากเกิดขนน้ำมันรถขนน้ำมันเนี่ยปรากฏว่าเกิดอุบัติเหตุชนนะครับกับรถบัสไฟลุกท่วมอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งห่างออกไปทางตะวันตกเฉียงใต้ของรุงคินชาซาเห็นไหมฮะการเสียชีวิตเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับในขณะที่กลุ่มตาลิบันประกาศมุ่งเป้านะฮะกองกำลังความมั่นคงอัฟกันในช่วงการเลือกตั้งสำนักข่าว AFP รายงานว่ากลุ่มตาลิบันประกาศว่าจะมุ่งเป้ากองกำลังความมั่นคงของรัฐบาลในการก่อตั้งรัฐสภาที่ใกล้จะมาถึงขณะที่ทูตสันติภาพของสหรัฐอเมริกาซันเมนะครับคาริซัตนะครับพบกับผู้นำอัฟกานิสถานเพื่อหารือถึงหนทางนะฮะสงคราม17ปีที่เรียกว่าเป็นสงครามที่ค่อนข้างจะยาวนานในตะวันออกกลางกำลังกลุเลยทีเดียวในขณะที่ตุรกีนะครับคอลัมนิสต์ชื่อดังวอชิงตันโพสต์ถูกฆ่านะฮะด้านในกงสุลของซาอุดิอาระเบียนะครับที่บริเวณเมืองอิสตันบูลนะครับก่อนศพถูกเคลื่อนย้ายพบทีมบินตรงจากริยาดนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์สำนักข่าว AFP กับสำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าริยาดล่าสุดออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาจามานนะครับคัชโชกีนะครับคอลัมนิสต์ชื่อดังของหนังสือพิมพ์วอชิงตันโพสต์ของซาอุดิอาระเบียนะครับถูกสังหารภายในกงสุลซาอุประจำเมืองอิสตันบูลนะครับหลังอังการาชี้เป็นการวางแผนล่วงหน้าศพถูกเคลื่อนย้ายเมื่อทีม15คนเข้าเมืองด้วยเครื่องบิน2ลำนะก่อนหนีออกนอกประเทศเหตุการณ์อย่างนี้กำลังเกิดขึ้นตะวันออกกลางซาอุดิอาระเบียตอนนี้ก็กลับมาระอุหลังจากเกิดความขัดแย้งกับสหรัฐอเมริกาโดยรวมสถานการณ์ของโลกกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงการล้มตายของคนเสียชีวิตจำนวนมากนะครับนั่นคงจะเป็นประเด็นสำคัญนะครับที่กำลังเกิดขึ้นในสถานการณ์ปัจจุบันประเทศไทยก็มิต่างกันครับขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับสำหรับหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทาง Facebook นะครับก็สามารถที่จะกดไลค์ในเพจชื่อเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนานะครับแล้วก็กดติดตามด้วยนะครับสำหรับการถ่ายทอดสดเวลาหยุดไปเนี่ยใครจะต้องการชมการถ่ายทอดสดหรือมีการแจ้งเตือนก็กดติดตามนะครับในส่วนของการไลฟ์สดได้ในฝั่งของ Facebook ในฝั่งของ YouTube นะฮะท่านก็ต้องสมัคร User นะครับแล้วก็กดติดตามจากติดตามจะมีรูปกระดิ่งโผล่ขึ้นมาก็กดคำว่ากระดิ่งนะครับก็จะสามารถติดตามการเคลื่อนไหวของทางวิหก News ได้ตลอด24ชั่วโมงนะครับซึ่งนอกจากจะติดตามได้ทาง YouTube และทาง Facebook แล้วเราจะมีกลุ่ม LINE ของพวกเราที่ชื่อว่า @vihoc-news นะครับสำหรับหุ้นส่วนก็เชิญไปจะมีข่าว24ชั่วโมงส่งให้ทางโทรศัพท์มือถือของท่าน